สวัสดีค่ะวันนี้วันที่1นะคะมีนาคมวันนี้สุมนซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกเลยนะคะก็เลยคิดว่าทำอะไรดีนึกว่าเจ้าเหมียวนะคะมันชอบกินข้าวโพดตัวนี้นะคะมันขาวดำนะคะขาวดำแล้วทีนี้มันชอบกินข้าวโพดอันนี้ของเหลือจากเมื่อวานมี3 ฝักนะคะสมมติเลยซอยให้เขาเลยวันนี้เขาจะได้กินง่ายๆมันชื่อเจ้าเหมียวค่ะแล้วมันเหมียวมันกินคงจะอร่อยนะคะมันหวานกว่าทุกวันนะคะนี่ค่ะเขาก็กินเป็นแบบเนี้ยให้มา2 วันแล้วนะคะถ้าชิ้นใหญ่เขาจะกินยากค่ะวันนี้วันที่1นะคะวันนี้อกหักอีกละสอบตกคณิตศาสตร์เล่นกับแมวเหมียวดีกว่าเจ้าสีดำไม่มาเลยนะคะนี่นะคะมันกินเองนะคะวันนี้วันที่2ที่ให้มันกินนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนเมนูถ้าข้าวโพดอีกวันนึงเขาคงจะเบื่อเดี๋ยวถ้าเขากินอิ่มเขาก็ออกไปข้างนอกห้องแล้วค่ะตอนนี้เขาอยู่ในห้องนอนอยู่นะคะสมมติเข้าบ้านมาเขาก็จะวิ่งตามมาแล้วก็ต้องรีบเทข้าวโพดให้เขากินพรุ่งนี้จะเปลี่ยนเมนูนะคะเหมียวกินเร็วๆดูนะคะเขากินชิ้นเล็กๆก่อนชิ้นใหญ่เขากินไม่ได้ต้องเอามือช่วยก่อนเมียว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 นะคะสมบูรณ์เลี้ยงเขาตั้งแต่เขาอายุได้ไม่ถึง10 วันเพราะว่าแม่เขาโดนรถชนตายนะคะต้องให้เขากินนมแพะแล้วก็เลี้ยงเขาจะมีเพื่อนเป็นสุนัขอีกตัวหนึ่งกว่าจะเลี้ยงเขาให้เล่นกับสุนัขนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะนี่ค่ะสีดำมาแล้วค่ะแต่สีดำไม่ชอบนะคะสีดำไม่ชอบแต่มันชอบปีนป่ายหน้าต่างมาแล้วเมีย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 วสังเกตนะครับมันดำมันไม่ยอมออกมาเมียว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 สรุปแล้วมันไม่กินนะคะแมวดำไม่กินนะคะเดี๋ยวมีวิดีโอใหม่จะออกอีกพรุ่งนี้นะคะแต่คงไม่ใช่ข้าวโพดแล้วค่ะคงจะเปลี่ยนแล้วนะคะสวัสดีค่ะสุมนเครือคำแก้วจากลำปางค่ะสวัสดีค่ะ